นะคะวันนี้จะพากันไปที่กม.7ที่เขาเรียกว่าทะเลหมอกโฮมสเตย์ที่ต้องขึ้นเขาไปต้องขึ้นกับรถโฟร์วีลนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยตอนนี้นะคะเราก็มาถึงทะเลหมอกกม.7กันแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์พักได้เต็นท์ละ3 ท่านนะคะทางขึ้นลำบากแบบนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้ามือเลี้ยงนะคะเจ้ามือเลี้ยงครั้งนี้ครั้งเดียวนะจ๊ะไม่มีครั้งที่2นะจ๊ะเป็นเดือนเลี้ยงเราจะมาเลย อันนี้ก็จะเป็นเจ้ามือมาจากเชียงมิงนะคะอันนี้ ระวังหน่อยนะ สมาชิกดูรอบๆกันเลยนะคะมีแปะกงอันนี้เขากงบ้านที่เราเช่านะคะก็จะมีครัวไปในตัวครัวทำอาหารเองมีให้ทุกอย่างมีเครื่องนอนแล้วก็มีห้องนอน1 ห้องแล้วก็มีเต็นท์ข้างในบ้านอีก2 เต็นท์นะคะเดี๋ยวเราก็จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับที่มาที่ไปและรู้จักกับคนที่ทำตรงนี้นะคะที่มีคนขึ้นมาเยอะมากเลยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์กันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเจ้าของที่ทะเลหมอกกม.7นะคะค่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแนะนำคุณพี่ชื่ออะไรคะ ผมชื่อเจริญศักดิ์ครับ ชื่อเล่น ชื่อหอยครับ ค่ะ เด็กๆเรียกครูหอย เป็นข้าราชการครูนะคะหนูอยากทราบว่าที่มาที่ไปมันมายังไงคะที่นี่ ตรงนี้ก็คือตรงจุดที่ผมซื้อมาทีหลังแล้วก็ได้โค่นยางที่มันหมดสภาพแล้วออก ก็เลยทำให้เห็นวิวที่สวยงาม ค่ะ ก็เลยตัดสินใจสร้างบ้านกะว่าจะพักเองเสร็จแล้วช่วงที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ยผมก็รีวิวบรรยากาศ รีวิวเองนะคะ ครับทำแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซไปเรื่อยๆจนมีผู้คนที่สนใจที่จะมาพักเยอะครับพอหลังจากนั้นพอทำเสร็จก็เลยเปิดคนเขาขึ้นมาพักครับก็เลยทำเป็นโฮมสเตย์ แล้วก็อันนี้วิธีขึ้นมายังไงอะคะพอดีเห็นแล้วทางลำบากมาก ลูกค้าก็เอารถมาจอดตรงจุดจอดรถที่ผมกำหนดให้ก็ซึ่งเป็นบ้านพักที่ตลาดกม.7หลังจากนั้นก็ใช้รถผมขึ้นมาซึ่งเป็นรถโฟร์วิวนะครับกับเคลื่อน4 ล้อขึ้นมา ประมาณ2 กิโล ประมาณ2 กิโลแต่ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ประมาณ2กับชั่วโมงนึงอ๋อ ประมาณ20 นาที ค่ะแล้วก็นี่ของพี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างคะ ถ้าเป็นบ้านพักก็จะมีเยอะหน่อยก็คือบ้านพักจะมีห้องครัวให้ด้วยห้องครัวก็จะมีอุปกรณ์ทำครัวทำกับข้าวทำอะไรมีเตาแก๊สเตาอะไรส่วนที่คนที่พักที่เต็นท์ก็จะมีเตาปิ้งย่างมีจานมีอะไรบริการด้วย ค่ะอันนี้เป็นราคายังไงบ้างคะเป็นบ้านพัก นั้นก็จะเป็นหลังคิดเป็นหลังละ1,500 บาท4 คนแต่ว่าลิมิตพักสูงสุดนั้นเกิน8 คนหลังจากที่เกินจาก4 คนก็คิดเพิ่มไปคนละ150 บาทท่านละ150 บาทนะคะ ส่วนเต็นท์นั้นก็คิดเป็นหลังละ500 บาทนอนได้2 ท่านอยากให้พี่แนะนำว่าตรงนี้มีอะไรที่ว่าพิเศษบ้าง ตรงนี้มีพิเศษก็คือมีทะเลหมอกให้ดูตอนเช้าคือเราเปิดเต็นท์เปิดบ้านออกมาก็ดูได้เลยไม่ต้องไปไหนนะครับเป็นวิวที่กว้างมากกว้างอยู่ที่ประมาณ200 กว่าองศาครับแล้วก็แต่ละช่วงเทศกาลก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ละวันไม่เหมือนกันครับแต่ละวันหมอกจะไม่เหมือนกันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะทะเลหมอกตรงไหนสวยที่สุดคะตรงนี้เหรอค่ะก็สวยนะสวยหมดทุกอย่างใช่แล้วก็พิเศษตอนนี้เนี่ยมันจะมีสามารถถ่ายภาพทางช้างเผือกได้ในช่วงตามตารางที่เขามีทางช้างเผือกมาอย่างเดือนนี้ก็ตั้งแต่เมื่อคืนละ
ถ่ายไปจนถึงประมาณวันที่10ต้นๆนะครับก็ถ่ายได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าให้ทุกคนรีบๆมาก่อนที่ว่าจะมีผู้บุกรุกเยอะแยะนะคะ ตอนนี้ยังเป็นธรรมชา ธร ติ รมชาติเกือบ100%ครับ ตอนนี้เป็นธรรมชาติไม่มีไฟฟ้า ไม่มีพัดลมไม่มีแอร์นะครับ อยู่กันแบบลำบากนะคะ แต่ว่ามีแสงสว่างมีชาร์จแบตมือถือได้มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่ายแล้วก็ สัญญาณแรงมากค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณครูหอยนะคะ ครับผม เป็นเจ้าของทะเลหมอกกม.7 นี้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ